สวัสดีค่ะนักเรียนนิสิตนักศึกษานักวิจัยและผู้ที่สนใจทุกท่านสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเขียนผลของการวิจัยนะคะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ research results เนี่ยเราจะเขียนยังไงก็มีคำแนะนำนะคะว่าการเขียนผลของการวิจัยควรใช้กลุ่มคำที่แสดงผลของการวิจัยเพื่อส่งสัญญาณให้ผู้อ่านทราบว่าประโยคต่อไปนี้เป็นผลของการวิจัยกลุ่มคำมีอะไรมั่งกลุ่มคำที่แสดงผลของการวิจัยเขาก็จะขึ้นด้วยคำว่า the results นะคะ the results ผล of นะคะ of data analysis of this study of this research ของการวิเคราะห์ข้อมูลการศึกษาครั้งนี้การวิจัยครั้งนี้ show reveal illustrated demonstrated explain yielded that นะคะ that ว่านะคะแล้วก็บวกด้วยประโยคที่แสดงผลของการวิจัยนะคะเพราะฉะนั้นพอคนอ่านเขาเห็นช่วงแรกนะคะ the result of this study show that เขารู้แล้วว่าเนี่ยกำลังจะบอกผลเรามาดูตัวอย่างที่ 1. Results of this study show that ผลของการวิจัยครั้งนี้แสดงให้เห็นว่า the case management model รูปแบบการจัดการเคสคนไข้เนี่ย seem to have a positive impact ดูเหมือนว่าจะมีผลกระทบในทางบวก on patient mental status ทางบวกด้านไหนด้านภาวะจิตใจของคนไข้ functional level function แปลว่าหน้าที่ functional เป็น adjective ขยายคำนาม level ระดับของการทำงานประกอบหน้าที่ and satisfaction และความพึงพอใจ satisfaction อันนี้เป็นตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2ค่ะ the result of data analysis show that ผลการวิจัยนะคะผลการวิเคราะห์ข้อมูล data analysis show that แสดงให้เห็นว่า expert power อำนาจของผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ expert power was the most เป็น effective power the most effective power base เป็นอำนาจที่มีประสิทธิผลมากที่สุดนะคะ the most เป็นการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดin this study ในการศึกษาครั้งนี้นะไม่ใช่ครั้งอื่นนะครั้งนี้ที่เขากำลังศึกษามากที่สุดคือ expert power follow by ตามมาด้วย legitimate power and referent power ตามมาด้วย2อำนาจนี้คือ legitimate กับ referent power แล้วก็ conversely ในทางตรงกันข้าม reward power and coercive powerอำนาจที่ได้จากการให้รางวัลประชานิยมเราอาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้ and coercive power แล้วก็อำนาจที่ใช้การขู่เข็นบังคับ were ineffective ไม่ได้ผล in term of influence ในแง่ของการมีอิทธิพลนะคะต่อผู้อื่นเขาละไว้มาถึงข้อที่3นะคะตัวอย่างที่3 the results demonstrated that ผลแสดงให้เห็นนะคะว่า the mean plus minus standard number of days between final dose change ค่าเฉลี่ยค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของจำนวนวันระหว่าง final dose change การเปลี่ยนแปลงโดสยาครั้งสุดท้าย and death ความตาย was นะคะอยู่ที่ 12.46 plus minus 23.11 นะคะอยู่ที่เนี่ยค่าเขาก็ให้ค่าตัวเลขออกมาทีนี้ต่อไป multivariate models รูปแบบตัวแปรที่หลายตัวนี้ demonstrate that แสดงให้เห็นว่า significant association ความสัมพันธ์ที่มีนัยสำคัญ between ระหว่าง shorter survival การอยู่รอดที่สั้นกว่า and higher opioid dose แล้วก็ขนาดยาที่ให้สูงกว่า a cancer diagnosis
การวินิจฉัยว่าเป็น cancer unresponsiveness แล้วก็การไม่ตอบสนอง and pain of แล้วก็ความรู้สึกเจ็บปวดน้อยกว่า less than น้อยกว่า 5 on a 0 to 10 scale นะคะน้อยกว่า 5 จากสเกลของเขาคือ0ถึง10 0น้อยที่สุด10มากที่สุดนะคะนี่อยู่ที่5ก็อยู่ตรงกลางๆ but none of this แต่ทั้งหมดนี้ none of this model แต่ทั้งหมดเนี้ยไม่มีอันไหนที่อธิบายได้มากกว่า 10% นะคะ of variance ของความแปรปรวน in time till death ในเวลาจนกระทั่งเสียชีวิต analysis of subsample การวิเคราะห์กลุ่มย่อยนะคะตัวอย่างกลุ่มย่อยออกมา did not reveal ไม่ได้เผยนะคะ reveal เปิดเผยออกมา additional effects of dosage ให้เห็นว่ามีผลอย่างอื่นเกิดขึ้นจากการให้ยาทีนี้เราเป็นนักวิจัยเราก็ต้องเข้าใจว่า multivariate หมายถึงอะไรแล้วเราก็จะอธิบายต่อมาเราก็จะเข้าใจถึงโมเดล explain มากกว่า 10% of variance นะคะนั่นก็คือเป็นสมการพยากรณ์สมการเชิงพยากรณ์มาดูตัวอย่างที่ 4 The result reveal that ผลก็คือผลการวิจัยเนี่ยแสดงให้เห็นว่า essential 90 kDa heat shock protein สารที่จำเป็นตัวเนี้ย was consistently modified มีการเปลี่ยนอย่างคงที่นะคะโดยอะไร for HNE นะคะสารตัวเนี้ย in the alcohol treated animals ในแอลกอฮอล์ที่ใช้รักษาสัตว์ต่อไปนะคะตัวอย่างที่ 5 ที่ 6 เขียนต่อจากประโยคแบบที่ 4 จึงไม่มีกลุ่มคำ the result of data analysis show that หรือ the result review that เนื่องจากได้เขียนนำไปแล้ว bivariate analysis illustrated นะคะ bivariate analysis คือการวิเคราะห์ตัวแปร2ตัวอันนี้เป็นประธาน illustrated แสดงนะคะอันนี้เป็น verb statistical differences ความแตกต่างทางสถิติ between ระหว่าง the following client characteristics ระหว่างคุณลักษณะของผู้ป่วยดังต่อไปนี้ with respect to mean กับอะไรกับค่าเฉลี่ย mean amount นะคะจำนวนค่าเฉลี่ย of nurse case management ของการจัดการ nurse case คงจะเป็นการจัดการคนไข้ของพยาบาลมีอะไรมั่ง client characteristic ก็คือ race นั่นก็คือเชื้อชาติ income รายได้ education การศึกษา and living alone การอยู่คนเดียวตัวอย่างที่ 6 multivariate analysis review that การวิเคราะห์ตัวแปรหลายตัวแปรแสดงให้เห็นว่า the following client characteristic คุณลักษณะของคนไข้ต่อไปเนี้ย predicted พยากรณ์ nurse case management การจัดการนะคะการจัดการแบบ nurse case เนี่ย contact มีอะไรมั่งก็มี age อายุ income รายได้ living alone การอยู่คนเดียว and stage of cancer แล้วก็ระยะของมะเร็ง living alone การอยู่คนเดียวปัจจุบันนะคะก็จะมีสภาวะนี้เยอะเพราะฉะนั้นเลยมีการวิจัยนะคะมีการวิจัยเกี่ยวกับการอยู่คนเดียวของคนโดยเฉพาะผู้สูงอายุพอเกษียณนะคะอายุ60ไปแล้วลูกเต้าก็โตไปมีครอบครัวหรือบางคนก็ไม่มีครอบครัวอายุ60ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่าใช้ร่างกายมานานมากนะคะ60ปีเพราะนั้นถึงเวลาแล้วที่จะต้องป่วยนะคะถ้าเผื่อใครไม่ป่วยไม่เจ็บนี่ก็ถือว่ามีบุญกุศลอย่างมหาศาลแต่ถ้าเราเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วไม่มีลูก
ไม่มีใครคอยดูแลก็จะลำบากมากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการทำวิจัยว่าถ้ามีสภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นมันจะมีผลต่ออะไรยังไงนะคะ